อ้โหสุกแล้วนะครับมันมีข้นไปเลยเนาะใส่รสดีไหมรสดีเข้าไปรสเข้าไปน้ำปลาเอาขึ้นนี่เอามาขึ้นเลยโอ้ทีนี้นะครับทำเงาหอยจูหอยมันสุกหลายไม่ได้ดูลึกสุดชิมกันสุดยอดเลยวะได้มีผักเถอะโอเคพอป่ะ ยำ โอเคครับ